พิมพ์เนี่ยก็จะเป็นลูกนะลูกของลูกบุญธรรมของครูบัวนะซึ่งครูบัวเนี่ยเก็บมาเลี้ยงอยู่แล้วก็ครูบัวก็ได้สอนศิลปะนาฏศิลป์ศิลปะการรำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพิมพ์ได้เจอกับเทียนซึ่งก็เป็นเด็กที่ถูกส่งมาฝึกที่บ้านครูบัวเหมือนกัน ด้วยความที่มีนิสัยคล้ายกัน แล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นเราคราวเดียวกันเนี่ยทำให้พิมพ์กับเทียนสนิทกันที่เราเลือกจ๋าหนึ่งคือพอได้คุยกับเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าคุยสนุกจากที่แบบว่าดูเรียบร้อยอะไรพวกนี้ซึ่งในคาแรคเตอร์ในตอนเด็กเนี่ยมันก็จะบอกว่าตัวพิมพ์เนี่ยเป็นแรงที่จะฉุดให้ตัวเทียนเนี่ยขึ้นมาจากความต่ำตกต่ำสุดแล้วก็เขาสามารถดึงแล้วก็ตัวของจ๋านี่มีตรงนี้พี่จามีมุมที่อ่อนโยนนะคะอ่อนโยนมากๆในฉากต้องแสดงอารมณ์อ่อนไหวเนี่ยเขาเข้าใจอารมณ์นี้อย่างถ่องแท้แล้วเขาก็กำกับออกมาอะไรเงี้ยค่ะในมุมมองของจ๋าแล้วเขาคือพระเอกหนังบู๊ที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากๆแล้วเขาสามารถถ่ายทอดไปถึงคนดูโดยผ่านตัวของพิมพ์ได้นั่นคือสุดยอดฝีมือเหมือนเพราะว่าจาเขาตกผลึกเรื่องการทำงานภาพยนตร์งานวิชวลแอคชั่นของข้าวหมาก2เนี่ยหลายๆฉากเนี่ยมันมีวิญญาณของการต่อสู้ของจาหลายฉากได้เหมือนได้กลิ่นเหงื่อเหมือนได้กลิ่นการต่อสู้ได้กลิ่นบรรยากาศสารออกมาจริงๆเลยอย่างน้อยฉากที่เขาวิ่งบนหลังช้างเนี่ยจำเราวิ่งบนหลังช้างเนี่ยเป็นภาพที่ไม่เคยมีหนังไหนในโลกนี้มีมาก่อนแล้วก็ไม่ใช่เทคนิคเป็นของจริงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจาอยู่แล้วโจทย์ของเราคือของผมนะที่มอบให้จาคือจาเรามีซีนองค์บากที่วิ่งในตลาดจากระโดดไต่ตัวคนฉีกขาลอดท้องรถมีฉากกันเนี้ยซึ่งมันคนทึ่งมากนั่นคือองค์ประกอบที่ประกอบโลเคชั่นและองค์ประกอบที่ทำให้เกิดความสามารถจาไปรวมกันเราจะเห็นภาพที่น่าดูครั้งนี้เราเอาช้างมาเป็นองค์ประกอบแล้วจาวิ่งบนหลังช้างซึ่งช้างเนี่ยถ้าเป็นโขลงเนี่ยเป็น56ตัวหรือเลือก100ตัวเนี่ยมันจะน่ากลัวมากคือถ้าตกก็คือตายมันน่าจะทำให้โลกทั้งโลกช็อกได้กับภาพตรงนี้ก็เลยลงมือเลยใช้เวลาเตรียมงานทั้งหมดคือ1 เดือนกับการทุบตีกับช้างทั้งหมดแล้วก็ทุกคนทีมงานเนี้ยลงไปที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ไปทำเวิร์กช็อปนี้ขึ้นมาใช้ช้างประมาณ50 เชือกแล้วก็ลองเล่นลองคลุกคลีกับเขาเอาอาหารให้เขาไปอยู่กินกับเขาไปนอนกับเขาไปคลุกกับเขาครับแต่ที่มันยากที่สุดหนึ่งคือบนหลังช้างนี่มันมีความรู้สึกว่ามันเอียงมันนิ่มมันยุบมันเนี่ยถ้ากระโดดไปเนี่ยมีลื่นมีถลายอะไรพวกนี้ฮะเพราะตอนแรกเราตกมา10 กว่าครั้งนะกว่าจะวิ่งไต่1 ไต่ 2 ไต่ 3ได้ก็ใช้เวลานานกันในเรื่องเนี่ยฮะก็จะเป็นฉากที่ถูกทดสอบที่จะเป็นผู้นำในการปล้นการที่เป็นผู้นำเนี่ยต้องฝึกความคล่องตัวทุกสิ่งทุกอย่างจับช้างงาดำให้ได้บนแผนนี่ก็จะมีที่มาที่ไปนะฮะคือเราไปศึกษาเรื่องกลยุทธ์การทำสงครามการทำศึกนะฮะที่ผมนั่งเงาดำทะมึนอะไรเขาเรียกว่ากลผีหลอนคือหลอกล่อให้คู่ต่อสู้นี่หวาดผวาแล้วก็โจมตีโผล่ขึ้นมาในน้ำนะฮะแล้วก็เป็นแอคชั่นที่มันแบบว่าดูการทำลายล้างแบบฉับพลันใช้ศิลปะการต่อสู้ภาพรวมคือไม่เน้นไปว่าต้องเป็นมวยอะไรไม่เป็นเพราะเขาจะเป็นตัวคุมทีมเป็นต้นแต่ว่าด้านภาพเนี่ยจะถ่ายทอดภาพออกมาดีมาก
Action กิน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 ผมชอบมวยเมาของแจ็คกี้ชานของเฉินหลงอยู่แล้วนะแล้วก็ทำยังไงที่จะมาเป็นสไตล์เราบ้างโทนี่จาเมา ที่ทำไม่ใช่ไปเรียนแบบเชนหลงคือมันเป็นการเอาอารมณ์มา แต่เชนหลงเขาจะทำเป็นคิว แต่ของจาจะทำแบบถูกจริง เจ็บจริงคือแบบเล่นแบบชัดเจนนะฮะเล่นแบบเรียลแอคชั่น แล้วก็ฉากนี้ก็ถือว่าเป็นฉากที่ได้เปิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูเทียนได้ศึกษาได้เล่าเรียนมาในชุมชน